เรามักรู้จักอารยธรรมโบราณผ่านหลักฐานที่ถูกทิ้งไว้โดยผู้นำของอาณาจักรหรือมีอิทธิพลแต่เบื้องหลังอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดบนโลกยังมีเสียงสำคัญที่ช่วยเติมเต็มให้ประวัติศาสตร์มีชีวิตชีวายิ่งขึ้นนั่นคือชีวิตของผู้คนธรรมดาที่เป็นส่วนหนึ่งในอารยธรรมนั้นๆในทางเดียวกันนอกจากสุสานอันยิ่งใหญ่ขององค์ฟาโรห์และมหาพีระมิดที่ยังคงตั้งตระหง่านข้ามกาลเวลามาจนถึงปัจจุบันนักโบราณคดีสามารถเติมเต็มประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณให้ชัดเจนและมีมิติยิ่งขึ้นจากการค้นพบของคนธรรมดาที่อาศัยอยู่ในอารยธรรมนี้คลิปนี้อับดุลไททูบได้รวบรวม6การค้นพบที่เผยชีวิตคนธรรมดาในอาณาจักรฟาโรห์เมื่อกว่า 3,000 ปีก่อนว่าครั้งหนึ่งนั้นพวกเขาเคยใช้ชีวิตจริงๆกันอย่างไรตั้งแต่เอกสารเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดแห่งกิซ่าที่ถือว่าเป็นเอกสารปาปิรุสที่เก่าแก่ที่สุดในโลกบันทึกการลางานของคนอียิปต์โบราณไปจนถึงวิกผมปลอมสภาพสมบูรณ์ของสาวอียิปต์โบราณผู้รักสวยรักงาม 1. บันทึกประจำวันของเมเรอร์บันทึกประจำวันของเมเรอร์คือเอกสารปาปิรุสที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีอายุมากกว่า 4,500 ปีเขียนขึ้นโดยเมเรอร์เจ้าหน้าที่รัฐระดับกลางในรัชสมัยของฟาโรห์คูฟูบันทึกนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาการสร้างมหาพีระมิดแห่งคูฟูซึ่งเคยเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกมานานกว่า 3,500 ปีบันทึกนี้เขียนด้วยอักษรผสมผสานระหว่างไฮโรกริฟิกและฮีราติกซึ่งเป็นอักษรวรรณที่ใช้ในการจดบันทึกของชาวอียิปต์โบราณเมเรอร์ได้ระบุรายละเอียดของการขนส่งหินปูนทางเรือจากเหมืองเมืองทูราผ่านแม่น้ำไนล์มายังจุดสร้างพีระมิดพร้อมกับบันทึกการทำงานของคนงานในความดูแลอย่างละเอียดครอบคลุมระยะเวลาหลายเดือนทั้งตารางเวลาการมอบหมายงานสินค้าที่ขนส่งและสถานที่ต่างๆที่เดินทางไปและนอกจากนี้ยังมีเอกสารแยกอีกแผ่นที่บันทึกบัญชีรายจ่ายค่าอาหารและเสบียงของคนงานปาปิรุสนี้ช่วยเผยภาพโครงการวิศวกรรมอันยิ่งใหญ่ที่ดำเนินมาหลายทศวรรษโดยในช่วงเวลาประมาณ5 เดือนที่ปรากฏในบันทึกทีมงานของเมเรอร์จำนวน40 คนได้เดินทางไปกลับประมาณ10 เที่ยวต่อเดือนและขนส่งบล็อกหินปูนขนาดมหึมาราว 1,000 ก้อนซึ่งถือเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเพราะมีการประมาณการว่าพีระมิดแห่งคูฟูต้องใช้บล็อกหินมากถึง 2.3 ล้านก้อน 2. บันทึกการนัดหยุดงานของคนงานอียิปต์โบราณบันทึกปาปิรุสเกี่ยวกับการนัดหยุดงานของคนงานอียิปต์โบราณที่เขียนด้วยอักษรเฮียราติกนี้เขียนโดยอัมมุนนักเสมียนหลวงประจำสุสานเพื่อรายงานการประท้วงหยุดงานครั้งสำคัญในรัชสมัยของฟาโรห์รามเสสที่ 3 เมื่อราว 1,187 ถึง 1,157 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจและการเมืองจนรัฐต้องระงับการแจกจ่ายเสบียงอาหารและจุดชนวนความขัดแย้งอันยาวนานระหว่างคนงานกับเจ้าหน้าที่รัฐเนื้อหาในจดหมายเล่าถึงกลุ่มคนงานจงใจละทิ้งงานในเดือนพฤศจิกายนและปักหลักประท้วงในเขตสุสานหลวงแห่งทิพย์ก่อนจะย้ายไปยังวิหารของฟาโรห์ทุสโมสที่ 3 และวิหารของฟาโรห์รามเสสที่ 2 ตามลำดับเพื่อเรียกร้องเสบียงเมล็ดข้าวที่ค้างจ่ายส่วนการนัดหยุดงานครั้งสุดท้ายในบันทึกนี้เกิดขึ้นในเดือนมกราคมของปีถัดมาแม้ทางการจะยอมจ่ายเมล็ดข้าวที่ติดค้างให้แล้วแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันคนงานก็ประท้วงอีกครั้งโดยเข้าไปลี้ภัยในวิหารของฟาโรห์เซติที่ 1และปฏิเสธคำสั่งของเจ้าหน้าที่ที่ให้กลับหมู่บ้านโดยยืนยันว่าจะร้องเรียนเรื่องสภาพการทำงานที่ย่ำแย่ต่อองค์ฟาโรห์โดยตรงใจความสำคัญของบันทึกประท้วงระบุไว้ว่าพวกเราต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะความหิวและความกระหายพวกเราไม่คุ้นชินกับการขาดแคลนน้ำมันทาผิวปลาและผักสดจึงเขียนจดหมายทูลฟ้องต่อฟาโรห์ผู้ทรงเป็นนายที่สมบูรณ์แบบของพวกเราจงจดบันทึกถ้อยคำของพวกเราและส่งสารนี้ไปยังอัครเสนาบดีผู้เป็นหัวหน้าของพวกเราเพราะพวกเรากำลังเดือดร้อนและต้องการเสบียงอาหารอย่างยิ่ง 3. บันทึกการลางานอายุ 3,000 ปีบันทึกการลงเวลาทำงานเป็นวัตถุโบราณจากปีที่ 40 ในรัชสมัยของฟาโรห์รามเสสที่ 2 ซึ่งทำหน้าที่เป็นสมุดทะเบียนลงเวลาทำงานของช่างฝีมือและคนงานยาวนานถึง 280 วันใน 1 ปีบนแผ่นดินเหนียวจารึกด้วยตัวอักษรเฮียราติกทั้งหมด 24 บรรทัดในด้านหน้าและอีก 21 บรรทัดในด้านหลังโดยสิ่งที่นักโบราณคดีให้ความสนใจมากกว่าตัวเลขวันที่คือข้อความที่เขียนด้วยหมึกสีแดงกำกับไว้
เพื่อระบุเหตุผลที่คนงานแต่ละคนลากิจหรือขาดงานในวันนั้นๆสำหรับข้อความจารึกบนด้านหน้าได้บันทึกเหตุผลการลางานเช่นนักมินลาหยุดในเดือนที่1ของฤดูหนาวเพื่อทำพิธีเส้นไหว้ต่อมาในวันที่7ของเดือนที่2ไปขนหินให้เสมียนหลวงและวันที่27ของเดือนที่3ลาเพราะภรรยามีประจำเดือนส่วนอาเมนเอ็มเวียเคยลางานในวันที่15ของเดือนที่1เพื่อไปทำมัมมี่และดองศพให้ฮอร์โมสและลางานอีกครั้งในวันที่6ของเดือนที่3เพื่อไปพันผ้าห่อศพให้มารดาขณะที่เซบาบันทึกขาดงานในวันที่17ของเดือนที่4ในฤดูใบไม้ผลิเนื่องจากถูกแมงป่องกัด4. นิ้วเท้าเทียมแห่งกรุงไคโรนิ้วหัวแม่เท้าเทียมแห่งกรุงไคโรคืออวัยวะเทียมที่เก่าแก่และใช้งานได้จริงชิ้นแรกของโลกมีอายุย้อนไปถึงช่วง950ถึง710ปีก่อนคริสตกาลหรือเกือบ 3,000 ปีมาแล้วซึ่งเก่าแก่กว่าขาเทียมคาปัวแห่งโรมันที่เคยเชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดถึงหลายร้อยปีนิ้วเท้าเทียมชิ้นนี้ทำจากไม้และหนังพบบนเท้าของมัมมี่หญิงชราอายุราว 50-60 ปีในสุสานใกล้เมืองทีโบราณโดยนักโบราณคดีคาดว่าเธอสูญเสียนิ้วเท้าจากภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานซึ่งบาดแผลจากการตัดนิ้วเท้านั้นสมานตัวดีแล้วนักวิจัยพบว่านิ้วเท้าเทียมนี้มีข้อต่อถึง3จุดและมีร่องรอยการใช้งานจริงผลการสแกนด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เผยว่าตัวไม้ผ่านการขัดถากและปรับรูปทรงให้เข้ากับเท้าของเธอหลายครั้งตลอดช่วงชีวิตนอกจากนี้เมื่อลองสร้างแบบจำลองให้ผู้พิการทางนิ้วเท้าทดลองสวมเดินในห้องแลบพบว่ามันช่วยเรื่องการทรงตัวขณะก้าวเดินได้อย่างดีหลักฐานทั้งหมดนี้จึงพิสูจน์ว่านิ้วเท้าเทียมชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่เพียงสิ่งของตกแต่งศพตามพิธีกรรมโบราณ 5. กรวยหอมบนหัวปริศนาชาวอีโบราณมักจะถูกวาดภาพให้สวมใส่วัตถุที่มีลักษณะคล้ายกับกรวยบนศีรษะมาเป็นเวลานานแต่ที่ผ่านมานักโบราณคดีกลับไม่เคยพบหลักฐานทางกายภาพที่จับต้องได้เลยจึงเคยตั้งข้อสงสัยว่ากรวยเหล่านี้มีอยู่จริงหรือว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางศิลปะจนกระทั่งในปี 2010 ได้มีการค้นพบกรวยสวมศีรษะจำนวน2ชิ้นบนกะโหลกศีรษะของร่างหญิงสาวที่มีอายุราว 20-29 ปีที่ถูกฝังเมื่อประมาณ 3,300 ปีก่อนณแหล่งโบราณคดีอามาน่าในประเทศอียิปต์ผมของเธอถูกถักเป็นเปียยาวและหนามีการต่อผมและดัดหล่อนที่ปลายผมโดยพบกรวยวางอยู่บนศีรษะเหนือเส้นผมที่ยังคงสภาพดีนักวิจัยระบุว่ารูปทรงโดยรวมของกรวยนั้นดูคล้ายกับโดมเตี้ยๆโดยแต่เดิมนั้นน่าจะมีความสูงประมาณ 3.1 นิ้วและกว้าง 3.9 นิ้วต่อมาในปี 2015 มีการค้นพบร่างที่2ไม่ทราบเพศซึ่งคาดว่าเสียชีวิตในช่วงอายุ 15-20 ปีแม้สุสานจะมีร่องรอยการถูกปล้นจนร่างนั้นไม่อยู่ในสภาพเดิมแต่นักวิจัยยังคงพบกรวยสวมศีรษะสีครีมซ่อนอยู่ในกระจุกเส้นผมจำนวนหนึ่งโดยกรวยชิ้นนี้มีรูพรุนจำนวนมากจากการถูกแมลงกัดกินและจากลักษณะของเส้นผมดังกล่าวทำให้นักวิจัยคาดว่าเจ้าของร่างนี้มีผมลอนธรรมชาติโดยไม่มีการถักเปียผลการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่ากรวยเหล่านี้ทำมาจากขี้ผึ้งและเมื่อประเมินจากสภาพกระดูกเจ้าของก็พบว่าร่างทั้งสองไม่ใช่คนร่ำรวยแต่ว่าเป็นแรงงานที่ต้องทำงานอย่างหนักและเผชิญภาวะขาดแคลนอาหารในบางช่วงของชีวิตทีมนักโบราณคดีเสนอความเป็นไปได้ว่าผู้ตายทั้งสองอาจมีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากและการสวมกรวยนี้ก็เพื่อช่วยรักษาอาการดังกล่าวในชีวิตหลังความตายเนื่องจากในเชิงวิชาการมักเชื่อมโยงกรวยบนศีรษะเข้ากับความเย้ายวนและอารมณ์ทางเพศจากภาพวาดโบราณที่มักปรากฏร่วมกับสตรีโดยคาดว่ากรวยที่ทำจากไขมันปรุงน้ำหอมแท้จริงน่าจะมีไว้สำหรับชนชั้นกลางหรือชนชั้นสูงส่วนร่างทั้งสองที่พบในอามาน่านั้นเป็นคนจนที่ไม่สามารถซื้อกรวยน้ำหอมราคาแพงได้จึงนำขี้ผึ้งมาเลียนแบบน้ำมันหอมหรือกำยานแบบแข็ง 6. วิกผมอายุ 3,400 ปีวิกผมของเมริตหรือวิกผมมนุษย์สีน้ำตาลเข้มของสตรีอียิปต์โบราณที่ถูกค้นพบในสภาพสมบูรณ์ภายในสุสานที่เธอฝังร่างร่วมกับคาสามีของเธอในเมืองลักซอร์วิกผมชิ้นนี้มีอายุเก่าแก่กว่า 3,000 ปีแต่ว่ายังคงทอประกายเงางามจากน้ำมันหอมระเหยที่ฉโลมไว้โดยถูกจัดเก็บอย่างดีในกล่องไม้กฐินเทศทรงสูงที่สลักชื่อของเมริต
ภายในกล่องมีขาตั้งไม้หุ้มผ้าลินิน2 อันสำหรับรองรับวิกผมโดยผลการทดสอบพบหลักฐานของน้ำมันพืชบนเส้นผมซึ่งน่าจะถูกใช้เพื่อให้ผมเรียบลื่นและมีสุขภาพดีคล้ายกับเจลแต่งผมในยุคโบราณการสวมวิกผมเป็นเรื่องปกติในหมู่ชนชั้นสูงของอียิปต์โบราณทั้งเพื่อความสวยงามช่วยปกป้องหนังศีรษะจากแสงแดดอันแผดเผาและป้องกันปัญหาเหาโดยบางคนเลือกที่จะโกนศีรษะจนเนียนก่อนสวมวิกส่วนบางคนจะไว้ผมธรรมชาติแต่ตัดสั้นอยู่ภายในทรงผมลักษณะนี้มักจะประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และมงกุฎซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงกลางรัชวงศ์ที่ 18 ดังที่ปรากฏในภาพวาดและรูปปั้นยุคโบราณCBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ